ในเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่า Wall Street กำลังอยู่ในสภาวะแบบว่าหวาดผวาเลยครับ คือทุกคนกำลังซุบซิบแล้วก็ตั้งคำถามกันหนักหน่วงมากว่าฟองสบู่ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI Bubble เนี่ยมันกำลังจะแตกแล้วหรือเปล่า อือหือใช่ค่ะ เพราะหลายคนมองไปที่เม็ดเงินมหาศาลเลยนะคะ ที่ถูกเทลงไปในโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็เริ่มกลัวว่า เอ๊ะ มันจะเป็นการลงทุนที่สูญเปล่าไหม นั่นสิครับ แต่ว่าท่ามกลางความตื่นตระหนกนั้น ยักษ์ใหญ่ด้านซอฟต์แวร์ระดับโลกรายนี้ กลับโยนรายงานทางการเงินล่าสุดลงกลางโต๊ะเลย ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขนะครับ แต่มันคือใบเสร็จรับเงินเลยครับ หืม ใบเสร็จรับเงินที่ว่านี่คือยังไงคะ คือมันเป็นใบเสร็จที่พิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่า พวกเขาสามารถแปลง AI ให้กลายเป็นกระแสเงินสดที่จับต้องได้จริง แบบเป็นกอบเป็นกำเลย แล้วก็เป็นการตอกหน้าข้อกังขาเหล่านั้นแบบมัดต่อมัดเลยครับ โห เป็นการเปิดประเด็นที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ เพราะถ้าเราไปดูบรรยากาศในตลาดช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ความกังวลหลักของนักลงทุนก็คือเรื่องของรายจ่ายลงทุน หรือที่เราเรียกกันว่า CapEx นั่นแหละค่ะ อ่าฮะไอตัวที่มันพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ คือตลาดกำลังกลัวว่าบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้กำลังสร้างสนามกีฬาระดับโอลิมปิก แต่กังวลว่าจะไม่มีคนตีตั๋วเข้ามาดูใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะทว่าสิ่งที่ปรากฏในรายงานฉบับล่าสุดของบริษัทนี้เนี่ย มันสวนทางกับความกลัวนั้นอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ อือหือสวนทางยังไงครับ คือโครงสร้างรายได้ของพวกเขาเร่งตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งมากค่ะ โดยเฉพาะเครื่องยนต์หลักอย่างบริการคลาวด์แล้วก็ซอฟต์แวร์ระดับองค์กร ที่เข้ามาเป็นแกนหลักผลักดันให้ความสามารถในการทำกำไรกระโดดขึ้นไปอีกขั้นเลยค่ะ เอาล่ะ เรามาลองแยกแยะประเด็นนี้กันให้ชัดๆ ดีกว่าครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกับบริษัทกำลังระดมทุนสร้างโรงงานผลิตสินค้าขนาดมหึมา อือฮึค่ะ แล้วคนภายนอกที่เดินผ่านไปผ่านมา ก็เห็นบินค่าก่อสร้างที่บานปลาย แล้วก็พากันตื่นตระหนกตกใจว่า เฮ้ย สร้างใหญ่ขนาดนี้จะเอาไปขายใคร เจ๊งแน่ๆ อ่าฮะ เหมือนคนกำลังตื่นตูมไปก่อน นั่นน่ะมีลูกค้าระดับพรีเมียมมายืนต่อคิวรอซื้อของร่วงหน้ายาวไปอีก 10 ปีแล้ว ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมความกังวลของตลาดถึงเป็นการโฟกัสที่ผิดจุดไปสักหน่อย คือมองแค่ฝั่งรายจ่ายใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ การที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีถูกเทขายในช่วงที่ผ่านมา เป็นเพราะนักลงทุนมองเห็นแค่ฝั่งต้นทุนที่ไหลออกไป แต่รายงานฉบับนี้แสดงให้เห็นว่าในฝั่งรายได้เนี่ยความสามารถในการทำกำไรจาก AI ไม่ใช่เรื่องของการขายฝันบนกระดาษเลยนะคะ ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ทดลองหรือว่างาน R&D ที่ยังหาจุดคุ้มทุนไม่ได้แล้วสินะครับ ถูกต้องค่ะ แต่มันคือเม็ดเงินที่ลูกค้าองค์กรยอมควักกระเป๋าจ่ายจริงในวันนี้เลย ถ้างั้นเราต้องมากางตัวเลขดูกันทีละบรรทัดแล้วล่ะครับ ว่าไอ้คำว่าจ่ายจริงเนี่ยสเกลมันระดับไหน เพราะว่าพอผมได้เห็นรายละเอียดทางการเงินประจำไตรมาสที่ 4 ของพวกเขา ต้องบอกว่ามันเป็นตัวเลขระดับปรากฏการณ์เลยครับ โหขนาดนั้นเลย เริ่มจากตรงไหนดีคะ เริ่มตั้งแต่บรรทัดบนสุดเลยครับ รายได้รวมแต่ระดับ 90.0 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ขยายตัวบวก 18% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ว้าว 18% สำหรับบริษัทไซส์นี้เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ ใช่ครับ สำหรับบริษัทที่มีมูลค่าตลาดมหาศาลระดับล้านดอลลาร์เนี่ยการจะดันรายได้ให้โต 18% มันเหมือนการพยายามเข็นภูเขาให้วิ่งได้เลยนะครับ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว และเอาชนะกรอบที่ตลาดคาดการไว้ไปไกลเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับข้อมูลชุดนี้ก็คือ ถ้าเราเจาะลึกลงไปดูที่ประสิทธิภาพการทำกำไร ซึ่งเป็นสิ่งที่ตลาดจับตามองที่สุดเนี่ยกำไรจากการดำเนินงานหรือ operating income พุ่งทะยานไปถึง 40.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ โห 40,000 กว่าล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา มันสะท้อนให้เห็นว่าบริษัทไม่ได้แค่ขายของเก่งขึ้นนะคะ แต่บริหารจัดการต้นทุนหลังบ้านได้เฉียบขาดมาก จนส่งผลไปถึงผลตอบแทนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ จนสามารถสร้างอัตราผลตอบแทนจากเงินลงทุน หรือว่าตัว ROIC ได้สูงถึง37%เลยทีเดียวค่ะ ขอหยุดตรงตัวเลข37%สักนิดนะครับ เพราะหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับตัวเลขเปอร์เซ็นต์กำไร แต่ ROIC นี้มันคนละเรื่องกันเลยครับ โอ้ ใช่ค่ะ มันต่างกันยังไงคะ อธิบายให้เห็นภาพหน่อย แปลง่ายๆแบบนี้ครับ สมมุติว่าบริษัทเอาเงินไปลงทุนสร้างศูนย์ข้อมูล หรือว่าซื้อชิปประมวลผล 100 บาท บริษัทสามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาเป็นกำไรสุทธิได้ถึง 37 บาทต่อปีเลย โห เกือบ 40%เลยนะคะ
ใช่ครับ ลองคิดดูนะครับว่าในระดับองค์กรไซส์ยักษ์ขนาดนี้ การหาโปรเจกต์ที่หมุนเงินแล้วได้ผลตอบแทนกลับมาเกือบ 40% เนี่ย มันยากแค่ไหน แต่นี่คือสิ่งที่พวกเขาทำได้ในภาพรวมทั้งหมดเลย เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะกำไรต่อหุ้นตามมาตรฐานบัญชีแก็บก็ออกมาอยู่ที่ 4.81 ดอลลาร์สหรัฐพร้อมกับมีกระแสเงินสดอิสระหรือว่า free cash flow ก้อนโตถึง 19.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ โอ้โห กระแสเงินสดตรงนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนเสบียงชั้นดีให้บริษัทสามารถนำไปลงทุนต่อ หรือว่าจะจ่ายปันผลก็ทำได้อย่างสบายๆเลย ใช่ค่ะ แต่จุดที่มองเป็นว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดในรายงานรอบนี้ ที่เราต้องขีดเส้นใต้หนาๆเลยนะคะ แล้วเอาปากกาเน้นข้อความป้ายทับลงไปอีกทีเนี่ย ครับผม คือตัวเลขที่เรียกว่า RPO ค่ะ หรือ Remaining Performance Obligation คำนี้ฟังสามัญมากแต่นัยยะมันไม่ธรรมดาเลยนะครับ RPO หรือป้อมประกันภาระสัญญาเชิงพาณิชย์ที่รอรับรู้รายได้ใช่ไหมครับ ตัวเลขมันไปหยุดอยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ พุ่งทะยานไปแตะระดับ 678 พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ 600,000 กว่าล้านเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เติบโตขึ้นถึง84%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ตัวเลขนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ เพราะมันหมายถึงมูลค่าของสัญญาที่ลูกค้าเซ็นตกลงซื้อบริการเรียบร้อยแล้ว แต่บริษัทยังให้บริการไม่หมดค่ะ อ๋อ คือยังรับรู้เป็นรายได้ทางบัญชีไม่ได้ว่างั้นเถอะ ถูกต้องค่ะ มันคือตัวแทนของการตีตราจอง ล็อกความต้องการใช้งานของลูกค้าระดับองค์กรไว้ล่วงหน้าแบบยาวๆเลยค่ะ ถึงตรงนี้แหละที่เรื่องราวมันเริ่มจะน่าสนใจขึ้นมาจริงๆครับ เดี๋ยวครับคือถ้าเรามองในมุมกลับเนี่ยการมีสัญญาผูกมัดล่วงหน้า 6-8 พันล้านดอลลาร์มูลค่ามันใหญ่กว่ารายได้ทั้งปีของบริษัทไปไกลมากเลยนะครับ ใหญ่กว่าเยอะเลยค่ะ แล้วการที่ลูกค้าแห่มาเซ็นสัญญาจ่ายเงินจองคิวกันมหาศาลขนาดนี้ มันจะไม่กลายเป็นปัญหาคอขวด หรือว่าคอขวดในการให้บริการหรอกหรือครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ คือในมุมหนึ่งมันก็ดีที่มีคนมารอซื้อ แต่อีกมุมหนึ่งถ้ารับปากเขาไว้แล้ว แต่สร้างศูนย์ข้อมูลไม่ทัน หาชิปประมวลผลมาตอบสนองความต้องการไม่ทัน มันจะไม่ส่งผลเสียต่อความเชื่อมั่นระยะยาวหรือครับ เป็นการตั้งข้อสังเกตที่แหลมคมมากค่ะ และนี่คือสิ่งที่ผู้บริหารของบริษัทเองก็ออกมายอมรับตรงๆนะคะ ว่าตอนนี้ความต้องการหรือว่าดีมานเนี่ยมันล้นจนแซงหน้ากำลังการให้บริการหรือซัพพลายไปแล้วจริงๆค่ะ อ้าว ถ้างั้นก็เป็นปัญหาใหญ่สิครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ของธุรกิจซอฟต์แวร์องค์กรนะคะ จะพบว่าตัวเลข RPO 678 พันล้านดอลลาร์นี้แหละค่ะ คือประกันป้องกันภัยหรือโมดที่แข็งแกร่งที่สุดในยุค AI เลย เพราะอะไรครับ เพราะการที่ลูกค้าระดับองค์กรยอมเซ็นสัญญาระยะยาวขนาดนี้ แปลว่าพวกเขาถูกล็อกเข้ากับระบบนิเวศของบริษัทไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าองค์กรเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนระบบฐานข้อมูลหรือย้ายคลาวด์ทีนึง มันมีต้นทุนในการย้ายหรือ switching cost ที่มหาศาลมาก อ๋อ คือเจ็บแต่จบ ไม่ย้ายดีกว่า ใช่ค่ะ ดังนั้นแม้ในระยะสั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์ไม่พอไปบ้าง แต่การมีสัญญาก้อนนี้การันตีไว้ มันยืนยันว่ากระแสเงินสดในอนาคตจะมั่นคงสุดๆค่ะ ลูกค้าพร้อมจะรอแล้วก็พร้อมจะจ่ายเงินทันทีที่ความจุของเซิร์ฟเวอร์ขยายตัวมารองรับค่ะ อธิบายแบบนี้เห็นภาพการวางหมากที่ลึกซึ้งเลยครับ แปลว่าพวกเขาจับลูกค้าผูกติดกับสถาปัตยกรรมตัวเองสำเร็จแล้ว แบบดิ้นไม่หลุดเลยค่ะ ทีนี้เราลองมาชำแหละโครงสร้างธุรกิจหลัก 3 กลุ่มกันบ้างครับ ว่าไอ้รายได้ 90.0 พันล้านดอลลาร์ที่ทำได้เนี่ยมันมาจากเครื่องยนต์ตัวไหนบ้าง ได้เลยค่ะ เริ่มที่กลุ่มแรกและกลุ่มที่ร้อนแรงที่สุดเลย คือกลุ่ม Intelligent Cloud หรือ Cloud อัจฉริยะ กลุ่มนี้ทำรายได้พุ่งทะลุ 39.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมีหัวหอกตัวเก่ง อย่างบริการ Cloud Azure ที่ขยายตัวร้อนแรงถึง43%เลยครับ ว้าว43%นี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ใช่ครับ ซึ่งการเติบโตระดับนี้เนี่ยดันให้รายได้สะสมต่อปีของกลุ่ม Cloud ข้ามผ่านหมุดหมาย 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์บริษัทเลยครับ และสัดส่วนการเติบโต43%ของ Azure นี่แหละค่ะ คือตัวแรกที่ลบล้างความกังวลของตลาดได้อย่างหมดจดเลย เพราะก่อนที่รายงานจะออกเนี่ยนักวิเคราะห์คาดหวังกันไว้แค่ประมาณ39-40%เท่านั้นเอง ทะลุเป้าไปเลย ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจลึกลงไปกว่านั้นก็คือการเติบโตส่วนที่ทะลุเป้าขึ้นมา มันมาจากความต้องการใช้งาน AI ล้วนๆเลยนะคะ สะท้อนภาพอะไรได้บ้างครับเนี่ย มันเป็นการตอกย้ำว่าลูกค้าองค์กรไม่ได้อยู่ในเฟสของการทดลองหรือว่าเอา AI มาเล่นสนุกๆอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่พวกเขากำลังนำเอาโมเดลปัญญาประดิษฐ์ไปฝังไว้ในกระบวนการทำงานจริง ฝังไว้ในแอปพลิเคชันของบริษัทตัวเอง ซึ่ง
ต้องใช้พลังประมวลผลบนคลาวด์อย่างมหาศาลและต่อเนื่องค่ะ ถัดมาคือกลุ่มที่ 2 ครับ กลุ่ม productivity and business processes หรือกลุ่มซอฟต์แวร์เพื่อการทำงานที่เราคุ้นเคยกันดี กลุ่มนี้ทำรายได้ไป 37.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อ่ะฮะ กลุ่มนี้ก็ตัวเลขสวยเลย ไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือ ระบบผู้ช่วยอัจฉริยะสำหรับสำนักงาน หรือที่เราเรียกกันว่า Co-pilot ตอนนี้มีจำนวนผู้ใช้งานจริงแบบที่ยอมควักกระเป๋าจ่ายเงิน หรือ paid seat เนี่ยพุ่งทะยานทะลุ 30 ล้านที่นั่งไปเรียบร้อยแล้วครับ โห 30 ล้านที่นั่งเลยนะคะเนี่ย แล้วที่ผมรู้สึกว่าเขาฉลาดมากในเชิงธุรกิจ ก็คือการเปลี่ยนโมเดลการคิดเงินนี่แหละครับ จากเดิมที่ขายซอฟต์แวร์แบบเก็บรายหัวรายเดือนแบบตายตัว ตอนนี้เขาขยับมาเก็บเงินแบบรายหัวบวกกับปริมาณการใช้งานเข้าไปด้วย ถูกต้องเลยค่ะ การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การหารายได้ หรือ monetization แบบนี้เป็นการเดินหมากที่แยบยลมากเลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ พอพนักงานออฟฟิศเริ่มใช้ AI ช่วยร่างอีเมล ช่วยสรุปการประชุม หรือว่าช่วยทำสไลด์นำเสนอ ครับ แรกๆอาจจะใช้วันละครั้ง แต่พอมันทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น พวกเขาก็จะยิ่งพึ่งพา AI มากขึ้นเรื่อยๆ วันละ 10 ครั้ง 20 ครั้ง ใช่เลยครับ ติดใจในความสะดวกสบาย การคิดเงินแบบอิงตามการใช้งานจริง แปลว่ายิ่งซอฟต์แวร์ของเขามีประโยชน์มากเท่าไหร่ บริษัทก็ยิ่งสูบรายได้กลับมาได้มากขึ้นเป็นเงาตามตัว โดยแทบไม่ต้องไปหาลูกค้าใหม่เลยค่ะ แค่รีดจากฐานผู้ใช้งานเดิมที่มีเป็นหลายร้อยล้านคนก็มหาศาลแล้วค่ะ แต่แน่นอนครับว่าในโลกธุรกิจมันไม่มีอะไรที่โรยด้วยกลีบกุหลาบไปเสียทุกเรื่อง กลุ่มธุรกิจฮาร์ดแวร์และเกม ซึ่งเป็นกลุ่มที่ 3 มีการเปิดเผยข้อมูลตามความจริงเลยครับว่ากำลังเผชิญกับการชะลอตัวชั่วคราว อ๋อ กลุ่มนี้เองที่ตัวเลขแผ่วลงไป ใช่ครับ โดยรายได้ในฝั่งอุปกรณ์คอนโซลและเนื้อหา ลดลงไปประมาณ 1.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือหดตัวลง7%ซึ่งทางผู้บริหารก็ไม่ได้ปิดบังนะครับ แล้วก็ออกมายอมรับตรงๆว่า ตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในช่วงผ่าตัดใหญ่ ดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างองค์กรในส่วนนี้ เพื่อฟื้นฟูให้การเติบโตกลับมาเข้ารูปเข้ารอยในปีบัญชีถัดๆไปครับ ค่ะ แม้ว่าธุรกิจฝั่งเกมและฮาร์ดแวร์จะมีสะดุดบ้างนะคะ แต่ถ้าเรามองทะลุไปยังวิสัยทัศน์ภาพรวม จะเห็นว่าบริษัทยังคงเหยียบคันเร่งเพื่อลงทุนสำหรับอนาคตแบบไม่มีผ่อนเลยค่ะ ตรงนี้น่าจะเกี่ยวกับงบลงทุนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ และนี่คือที่มาของตัวเลขงบลงทุนหรือ CAPEX ที่ทำให้ตลาดเสียงแตก รายละเอียดการลงทุนจริงประจำไตรมาสล่าสุดเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง 41 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ โอ้โห 41,000 ล้าน ในไตรมาสเดียว ค่ะ และถ้ารวมสะสมตลอดทั้งปีบัญชี ตัวเลขนี้ทะลุ145 พันล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วนะคะ โอ้โห145,000 ล้านดอลลาร์นี่มันเม็ดเงินระดับ GDP ของบางประเทศเลยนะครับเนี่ย นั่นสิคะ เม็ดเงินจำนวนมหาศาลนี้ถูกเทลงไปเพื่อขยายศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center เพิ่มอีก 31 แห่ง ครอบคลุม 5 ทวีปทั่วโลกเลยค่ะ เพื่อสร้างถนนให้กว้างพอจะรองรับขบวนรถแห่งความต้องการที่กำลังทะลักเข้ามา ไม่แปลกใจเลยครับที่ Wall Street จะรู้สึกหนาวๆร้อนๆกับรายจ่ายลงทุนก้อนนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ในรายงานฉบับนี้มีอีกจุดเปลี่ยนสำคัญที่น่าสนใจครับ อะไรเหรอคะ คือมีการบันทึกกำไรพิเศษทางบัญชี 3.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่เกิดจากพันธมิตรการวิจัยอย่าง Anthropic ด้วย และที่ผมตื่นเต้นที่สุดเลยนะ คือกลยุทธ์การลดต้นทุนหน่วยประมวลผลครับ อ๋อ เรื่องนี้เด็ดมากค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้บริษัทสามารถรันงานประมวลผลกว่า90%ผ่านระบบที่เรียกว่าโมเดลประหยัดพลังงานขนาดเล็ก โดยใช้การแยกส่วนสถาปัตยกรรมการทำงานอย่างชัดเจน กลไกการทำงานของมันคืออย่างไงครับทำไมมันถึงเซฟต้นทุนได้ขนาดนั้น ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมานะคะว่าทำไมต้องแยกส่วน คือเรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญของสงคราม AI ในระยะต่อไปเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ ในช่วงแรกที่ AI บูมทุกคนใช้โมเดลภาษาขนาดใหญ่มาก หรือที่เรียกว่า LLMs ในการประมวลผลทุกคำถาม ไม่ว่าคำถามนั้นจะยากหรือจะง่าย อ๋อ คือใช้ค้อนปอนทุกถั่วว่างั้นเถอะ ฮ่าประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งโมเดลพวกนี้มันกินไฟมหาศาลและใช้พลังประมวลผลของชิปเยอะมาก ต้นทุนต่อการตอบหนึ่งคำถามมันเลยแพงค่ะ แต่สิ่งที่บริษัทนี้ทำคือ พวกเขาสร้างระบบตัวกลางที่ทำหน้าที่เหมือนคนคัดกรองงานค่ะ คัดกรองยังไงครับ ถ้ายูเซอร์ถามคำถามง่ายๆ เช่น วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไง หรือให้สรุปข้อความสั้นๆ ระบบจะโยนงานนี้ไปให้โมเดลขนาดเล็ก หรือ SLMs ที่กินไฟน้อยกว่า ทำงานเร็วกว่าและถูกกว่ามหาศาลเป็นคนจัดการค่ะ
แต่ถ้าเป็นงานยากๆล่ะครับ ถ้าเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนมากๆ อย่างการเขียนโค้ดโปรแกรมยาวๆ ค่อยโยนไปให้โมเดลยักษ์ตัวท็อปประมวลผล ซึ่งปรากฏว่างานกว่า 90% ในชีวิตประจำวัน มันจบได้ด้วยโมเดลขนาดเล็กค่ะ นี่คือความลับที่ทำให้พวกเขากดเส้นโค้งของต้นทุนลงมาได้ สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ผมชอบกลไกนี้มากเลยครับ ขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆอีกนิด เหมือนเรามีรถซุปเปอร์คาร์เครื่องยนต์ V8 ที่แรงม้าเยอะมาก จอดอยู่ในโรงรถ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเอาไปขับมันกินน้ำมันแบบสูบเลือดสูบเนื้อสุดเปลืองมากค่ะ ๆ แต่ระบบของรถคันนี้มันฉลาดพอที่จะทำงานแบบไฮบริดครับ คือ 90% ของชีวิตประจำวัน อย่างการขับไปซื้อกาแฟหน้าปากซอย ขับไปส่งลูกที่โรงเรียน ระบบมันจะสลับไปใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบประหยัดพลังงาน เพื่อเซฟค่าน้ำมันให้เราแบบมหาศาล ใช่เลยค่ะ เป๊ะมาก แล้วมันค่อยตัดสินใจสตาร์ทเครื่อง V8 แบบเต็มสูบ เฉพาะเวลาที่เราเหยียบคันเร่ง เพื่อจะแซง10 ล้อบนไฮเวย์เท่านั้น การออกแบบสถาปัตยกรรมแบบนี้มันตอบโจทย์ทั้งประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องของต้นทุนได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยค่ะ และการมีเทคโนโลยีลดต้นทุนที่ฉลาดแบบนี้แหละค่ะที่เป็นคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมพวกเขาถึงกล้าทุ่มงบลงทุน CapEx ถึง 41,000 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว เพราะเขามีวิธีบริหารจัดการต้นทุนระยะยาวเตรียมไว้แล้ว ใช่ค่ะ นั่นก็เพราะพวกเขารู้ว่าโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังสร้างขึ้นมานี้ มันจะถูกบริหารจัดการด้วยระบบไฮบริดแบบที่เพิ่งอธิบายไป การขยายศูนย์ข้อมูลก็เหมือนการสร้างเลนถนนเพิ่มเพื่อรับรถให้ได้เยอะขึ้น ส่วนการแยกระบบประมวลผลโมเดลขนาดเล็ก คือกลยุทธ์ทางรอดที่ช่วยรักษาระดับกำไรขั้นต้นเอาไว้ ไม่ให้ถูกกัดกินจากต้นทุนค่าไฟและค่าชิปค่ะ ทีนี้ถ้าระบบหลังบ้านมันยอดเยี่ยมขนาดนี้ กลยุทธ์การทำเงินก็ชาญฉลาด แถมมีลูกค้ารอคิวจ่ายเงินยาวเหยียด แล้วทำไมภาพที่เราเห็นบนหน้ากระดานเทรดมันถึงออกมาตรงกันข้ามล่ะครับ นั่นน่ะสิคะเป็นเรื่องที่น่าคิด เรามาดูภาพรวมของกราฟราคา สัญญาณเทคนิค และการประเมินมูลค่ากันบ้างครับ ข้อมูลจากรายงานชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า ตอนนี้มันเกิดความขัดแย้งหรือ divergence อย่างรุนแรง ระหว่างราคาหุ้นที่ถูกเทขายจนปรับตัวลดลงมาในรอบปี ซึ่งมันเดินสวนทางกับผลกำไรของบริษัท ที่ยังคงทำสถิติพุ่งทะยานขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่คือความย้อนแย้งที่คลาสสิกมากในตลาดทุนค่ะ การปรับตัวลดลงของราคาหุ้นจนลงมาพักฐานในครั้งนี้ ส่งผลให้อัตราส่วน PE ratio ลงมาซื้อขายกันอยู่ที่ระดับเพียง 23.24 เท่าค่ะ 23.24 เท่านี่ถือว่าถูกหรือแพงครับเนี่ย ซึ่งถ้าเราจะบอกว่ามันถูกหรือแพง เราต้องมองย้อนกลับไปดูพฤติกรรมในอดีตค่ะ ในกรอบค่าเฉลี่ย 5 ปีที่ผ่านมา หุ้นตัวนี้แทบจะเทรดกันอยู่ในระดับ 29.50 ถึง 36.39 เท่ามาโดยตลอดนะคะ ปกติเทรดกันเกือบ30 หรือ 30 กว่าเลย ใช่ค่ะ ดังนั้นการที่มันย่อลงมาเหลือ 23.24 เท่าในปัจจุบัน เมื่อเทียบกับคุณภาพของธุรกิจ การเติบโตของรายได้และความสามารถในการทำกำไรที่เหนือกว่าเดิม มันจึงถูกประเมินว่าอยู่ในจุดที่ถูกกว่าปกติมากค่ะ สำหรับโครงสร้างทางเทคนิคเชิงกลยุทธ์ณปัจจุบัน ราคาเคลื่อนไหวอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันอยู่ประมาณร้อยละ 1.85 และที่สำคัญคือต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันอยู่ร้อยละ 10.04 ครับ หลุดเส้น 200 วันลงมาเลย ใช่ครับ รูปแบบกราฟลักษณะนี้มันสอดคล้องกับโครงสร้างของการพักฐานหรือ consolidation อย่างชัดเจนเลยครับ โดยในรายงานได้ระบุถึงพื้นที่แนวรับสำคัญเชิงกลยุทธ์ ซึ่งถือว่าเป็นโซนที่มีระดับ margin of safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยสูงสำหรับคนที่กำลังรอจังหวะสะสมรอบใหม่ ค่ะ ถือเป็นโซนที่น่าสนใจมาก รวมถึงมีการกำหนดแนวต้านเชิงจิตวิทยาที่ราคาต้องทะลุผ่านไปให้ได้ เพื่อยืนยันการกลับตัวเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ด้วยครับ แต่สิ่งที่ผมยังสงสัยก็คือ ในเมื่อตัวเลขพื้นฐานมันดีขนาดนี้ ตลาดกำลังกลัวอะไรที่ไม่มีเหตุผลอยู่หรือเปล่าครับ หรือจริงๆแล้ว Wall Street แค่เป็นพวกที่ทนรอไม่ได้กับรอบของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เป็นข้อสังเกตที่เข้าเป้ามากค่ะ จิตวิทยาของตลาดการเงินเนี่ยมักจะถูกครอบงำด้วยอารมณ์ระยะสั้นเสมอ ปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกด้วยนะคะ คือภาวะ Capex Digestion ค่ะ ภาวะกลืนและย่อยงบลงทุนใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ หรือช่วงเวลาที่ตลาดกำลังพยายามกลืนและย่อยข้อมูลรายจ่ายลงทุนที่มหาศาล ตลาดเห็นเม็ดเงินไหลออกจากกระเป๋าบริษัทวันนี้ ก็เลยเกิดความวิตกกังวล และเลือกที่จะละทิ้งภาพของพื้นฐานโครงสร้างระยะยาวไปชั่วคราวค่ะ แบบนี้เราควรมีมุมมองยังไงดีครับ
คำแนะนำเชิงกลยุทธ์จากรายงานฉบับนี้คือ เราต้องพยายามมองให้ทะลุความผันผวนทางเทคนิคค่ะ และโฟกัสสายตาไปที่กระแสเงินสดที่ถูกตีตราจองไว้แล้วในอนาคต นั่นก็คือตัวเลขสัญญา RPO 678 พันล้านดอลลาร์ที่เราคุยกันไป นี่คือมูลค่าที่แท้จริงที่ตลาดในระยะสั้นอาจจะกำลังมองข้าม หรือให้ราคาน้อยเกินไปค่ะ ชัดเจนครับ มาถึงบทสรุปกลยุทธ์ของรายงานชุดนี้กันบ้าง ในภาพใหญ่ตลาดหุ้นอาจจะกำลังลงโทษกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีโดยรวมแบบเหมารวม เพราะเห็นว่าทุ่มเงินลงทุนไปมหาศาล แต่ยังหาทางทำรายได้จาก AI ไม่เจอ โดนหางเลขไปด้วยเลย ใช่ครับ แต่สำหรับยักษ์ใหญ่ซอฟต์แวร์รายนี้ การมีสัญญาผูกพันลุ่งหน้าระดับ 6-7-8 พันล้านดอลลาร์ มีโมเดลคิดเงินฟรีลูกค้าองค์กรยินดีจ่ายเพิ่มตามการใช้งานจริง นี่ไม่ใช่บริษัทที่กำลังทดลองตลาดแล้วนะครับ แต่เป็นผู้ชนะเชิงโครงสร้างระยะยาวอย่างแท้จริงครับ เห็นด้วยเลยค่ะ รายได้ที่จับต้องได้ นวัตกรรมการลดต้นทุนที่ทำได้จริง และโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดค่ะ ครับผม แต่ก่อนที่เราจะจบการวิเคราะห์ข้อมูลชุดนี้นะคะ อยากทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดสักนิดนึงค่ะ เป็นความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ลึกๆ และหลายคนอาจจะยังพูดถึงน้อยกว่าเรื่องของงบลงทุน โอ้ มีความเสี่ยงอื่นอีกเหรอครับ นั่นคือเรื่องของการตรวจสอบการผูกขาดหรือ antitrust จากกรรมาธิการการค้า FTC ค่ะ อ๋อ เรื่องกฎหมายและการผูกขาด ใช่ค่ะ ในรายงานมีข้อสังเกตว่า ทางการกำลังเริ่มจับตาดูพฤติกรรมการมัดรวม หรือ bundling บริการ AI ใหม่ๆ แล้วก็พ่วงระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ เข้าไปกับระบบปฏิบัติการหลักที่ทุกองค์กรต้องใช้อยู่แล้วค่ะ แบบนี้ก็อาจจะโดนเพ่งเล็งได้ ค่ะ ซึ่งในระยะยาวหากมีการเข้ามาตรวจสอบอย่างเข้มงวด หรือมีคำสั่งให้ต้องแยกส่วนธุรกิจ นี่อาจจะเป็นความเสี่ยงตัวจริงที่ตลาดยังไม่ได้นำมาคำนวณสะท้อนในราคาหุ้น หรือยังไม่ได้ price in เลยด้วยซ้ำค่ะ เผลอๆน่ากลัวกว่าเรื่องงบ CapEx บานปลายเสียอีกนะคะ โอ้โห เป็นมุมมองที่เฉียบคมและน่าเก็บไปคิดต่อมากครับ กลายเป็นว่าศัตรูตัวฉกาจอาจจะไม่ใช่คู่แข่งทางเทคโนโลยี แต่อาจจะเป็นหน่วยงานกำกับดูแลจากภาครัฐแทน ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมได้ยากเสียด้วย ถือเป็นประเด็นที่คนติดตามธุรกิจนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยครับ ใช่ค่ะ ต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลย สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนผ่านฟีเจอร์ Super Thanks เลยนะคะ เม็ดเงินเหล่านี้เป็นท่อนนำเลี้ยงที่สำคัญมากๆ ที่ช่วยส่งต่อกำลังใจให้ทีมงานเบื้องหลัง และมดงานกัลยาณมิตรของเราทุกคน ในการลุยเข้าไปสกัดข้อมูลเชิงลึกตัวเลขยากๆ ให้ออกมาเป็นเนื้อหาที่เข้าใจง่าย และเป็นประโยชน์แบบนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่สนับสนุนพวกเรา และสำหรับหลายๆ คนที่กำลังติดตามเรื่องราวการเติบโตของโลกปัญญาประดิษฐ์อยู่ ฟังรายงานฉบับนี้จบแล้ว คิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ ว่าคุณคิดว่า Azure ที่โต 43% และ RPO ที่โต 84% จะช่วยให้หุ้นหลุดพ้นจากแรงกดดันราคาได้เร็วแค่ไหน หรือมีใครที่มีรายชื่อหุ้นเทคโนโลยีตัวถัดไป ที่อยากให้ทีมงานนำรายงานทางการเงินฉบับล่าสุด มาเปิดคัมภีร์ถอดรหัสเจาะลึกกันแบบนี้ ก็สามารถพิมพ์บอกพวกเราไว้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะคะ ลองย้อนกลับไปนึกถึงภาพที่เราคุยกันตอนต้นดูครับท่ามกลางผู้คนที่กำลังตื่นตระหนกกับบินค่าอิฐค่าปูนในการสร้างโรงงานคำถามคือ เราจะเลือกเพ่งมองไปที่ใบเสร็จค่าก่อสร้างที่อยู่ในมือ หรือเราจะเลือกมองข้ามมันไป แล้วโฟกัสที่แถวของลูกค้าที่ยืนรอจ่ายเงินยาวสุดลูกหูลูกตา ลองไปหาคำตอบในแบบฉบับของการลงทุนของแต่ละท่านดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง